วัสดีครับทีมนี้มันตกหมึกอีกแล้วหลังจากห่างหายไปนานวันนี้จะมาลงกับไต่ยุทธนะครับไต่คนนี้เขาบอกว่าจองยากมากจะตกให้หมดทะเลเลยวันนี้ก็โอเคท้องฟ้าปลอดโปร่งหลังจากเมื่อคืนกระหน่ำเละเทะไปเลยวันนี้สมาชิกเราน้องเอิร์ธเหมือนเดิมนะครับน้องโอมครับกับมาสมาชิกใหม่เพื่อนผมเองพี่เกตพงศ์กระดงโดยโอ้ยโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือเลยสวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่บนเรือไต่ยุทธเรียบร้อยนะครับหวานแน่นอนเดี๋ยวฟัดจะตกให้หมดทะเลเลยถึงหมายแล้วครับเม็ดแรกหมายแรกจะลงแล้วไปเลยลุยเลยลูกอันนี้เราคือเราต้องเปิดใช่ไหมตัวแรกมาแล้วครับใครบอกไม่รู้กู้ได้มีกู้แล้วน่ะมีกู้ไปจับผมอยู่เนี่ยใช่แล้วมาแล้วเย้เนี่ยมึกครับเข้าโป่งจับตัวแรกเย้ตัวแรกไม่หักกันเข้าเอาไปปลาเหรอไปแล้วตัวที่สองมองเห็นไหมตรงนี้อาจจะจับยากนิดนึงครับเพราะว่าน้ำปลาตัวกระติดเลยตัวมันน้อยอันแน่สวยมันก็กินเหรอโอ้ยายมาแล้วลงนะครับเฮ้ยเป็นยังไงตัวแรกของพี่เกดเอาไต่ก็ได้ด้วยมาแล้วค่ะนี่เก็บมาแล้วอุ้ยไซส์ใหญ่ด้วยอย่าหล่นเลยยกหมุนด้วยดิหมุนด้วยจับสายเลยเร็วเดี๋ยวหลุดเย้หุ้ยตัวใหญ่มันเลี้ยวทางโน้นก็ได้เหรอเยอะนะจ้าสาวอ่ะอ๋อตัวไม่ใหญ่หนวดเดียวเล็กใหญ่น้ำหนึ่งครับโอเคเอ้ยมาเร็วได้กันหมดเลยฉันยังเงียบปิดแล้วลองเปล่าโอ้โหมาแล้วจับเยอะโอ้ใส่ดีขอดูแอคชั่นหน่อยค่ะลูกโอ้เดี๋ยวมันก็จับไปโอ้ใหญ่มากเลยค่ะโอ้ยาดักยกมาถ่ายรูปนี่เหรอครับถ้าสุดสีเขียวเหนียวครับ ไหนใหญ่ใหญ่ด้วยหมึกโอ้ยใหญ่เฮ้ยหมึกเอาได้นะครับตัวแรกนะครับมาแล้วยกน้ำออกมาแล้วโอ้โหจะโดดแล้วกำลังดีหวานเจี๊ยบข้างหน้าจะลงวุ่นวายข้างหลังเนี่ยได้แล้วมีไซส์ด้วยยอดตัวติดเลยอ่ะเรียงกระชอนเลยดีกว่าหย่อนลงปากพอดีบ้างน่ะถูกใส่หัวพอดีไม่จับเฮ้ยมันเอามันแซงอะดิมาแล้วสุดยอดไซส์ใหญ่ด้วยเอ้ยไซส์ใหญ่ด้วยเยี่ยมตัวนี้ใหญ่มาตัวนี้ใหญ่แล้วสุดยอดพอไม่ต้องถอยคันแล้วไปไปนู่นถอยคันมาก่อนเอามากันเรียบร้อยถ่ายรูปอุ้ยตามตัวใหญ่
ลบแล้วลบเลยไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนอะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ ตัวใหญ่ นู่นเนี่ยมาดูเนี่ยตัวใหญ่เลยโอ้โหเป็นโลเยอะเป็นโลเลยไปมอกันจากตัวนี้เลยไปแล้วไม่ทันมันเมื่อกี้ อีกหนึ่งค่ะฮ่า ไปเลยอีกแล้ว โอ้โหจุ๋มจิ๋ม โอมครับ โดนแล้วก็โดนน่ะ อยู่ในช่วงชุลมุนวุ่นวายนะคะสายก็พัน ก่อนเลย ถือ เร็วๆจะ สาย จะ ก็พันมือก็ติดโอ้ย ตัวที่8แล้วครับ อ่า ของมันหมานะครับของมันหมานะครับ โอ้ตัวเล็กอันนี้ โยราชโดเหรอ ใช่ โยราชโด เอ้าเรียบร้อย มาอีกแล้วที่5อ่ะ โอ้ตูมทำ มีไฟไม่มีไฟ มันไหนมา จัด อ้าวใจก็ได้ เยอะกระดังกดดังแล้วเรียบร้อย โอ้เนื้อเต่าพี่อ่ะอะไรของเองเนี่ยโอ้โหมาทั้งจัง ตัวครับ ตั้ง เอา2 คนพี่น้องนี่เขาทำอะไรกันครับเนี่ย นั่นไง คนจังไงขาดหรือเปล่าวะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเที่ยงหรือยังบ่ายโมงครึ่งครับ ได้กันมาคนละ5 6 7 8 ตัวถือว่าก็โอเคอยู่นะมีน้ำก็ไม่ค่อยไหล แต่อากาศโอเคดีนะ เดี๋ยวเจอรอบบ่ายรับรองว่าจะตกให้หมดทะเลเลย เดี๋ยวป้าจะตกให้หมดทะเลเลยนี่อุ้ยใหญ่เนี่ย อันนี้ เดี๋ยวหลุด อันนี้หมายไต่โมนะครับไม่ใช่ไต่โมครับเรือเอง จะพาไปขึ้นรถไฟโยพาไปขึ้นรถไฟโย หอม ไต่ยุทธนี่เขาหมานจริงๆเลยนะคะคนนี้อุ้ยไหมไต่โมไหนขอดูเลยค่ะเอาหัวโยเกี่ยวหัว ดูนี่ รู้จัก ตัวนี้รู้จักมักตี ไต่ยุทธนี่คือช่วยลูกค้าตกแบบไม่พักเลย ก่อน ใช้ใหญ่ หิวแล้วนอกจากวิชาขับเรือวิชาตกปลาแล้วก็ยังมีวิชาทำอาหารด้วยไต่กำลังทำอะไรคะ ทำลาบหมูครับ ลาบหมึก เอาอีกแล้วจ้า เก็บไม่ได้ไหมนี่ยังเป็นน้ำนะ น้ำเพีย นี่ เลย ไม่ใช่เหรอโอ้ยใส เฮ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว เป็นไงบ้างคะ แตงกวาอร่อยมากเลยครับจะบ้าเหรอคุณลาบดิ นี่สุดยอดเมื่อกี้โอมบอกว่าอะไรนะ ขอไม่ตั้งอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้นะ เพราะว่า ต้องมาตกเองด้วยนะ แยโดโคตรมา ที่ยอมมาเพราะได้กินปลาหมึกสดๆอย่างนี้แหละอร่อยสุด ยังไงวันนี้ผมประกอบการโอเคเปล่า ก็ถือว่า ๆ51 ไม่แย่ ไม่แย่ แต่ก็ยังไม่สุด เอ้ย นี่ จะตกให้หมดทะเลเลยว่างั้น หมดเลย วันนี้หมดแล้วล่ะ หมดทะเลเหรอ หมด หมดแรง หมดแรงไอ้เนี่ยแรงหมด เจอกันอีกทีปีหน้า เพราะว่าปีนี้หมดโควต้าครับ จะต้องทำร้านกาแฟก่อน โอเค เอาแล้วนี่คือผลงานของวันนี้นะครับ 50 ตัว ฝีมือพวกเราแล้วก็ไต่ยุทธนะคะ เย้ ขอบคุณไต่ยุทธนะครับ ดูไซส์ อุ้ยมึกยศ เดี๋ยวปัดจะตกให้หมดทะเลเลย อ่ะใคร เอิร์ด ตอนแรกก็ลืมไปแล้วนะ 5 ตัว ตอนแรกลืมไปแล้วนะแต่
แต่เห็นหมึกดำแล้วมือเอาไอ้ เอาใคร เอาใครล่ะ อันนี้ครั้งแรกไปครับครั้งแรก ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกตกได้กี่ตัว ได้ไปเท่าไหร่ครับ 11 ตัวครับ โอ้โห ยอด เสียดายไม่ครบโหล ของเอิร์ธนี่ก็คือปลดล็อกสกิน ผลลัพธ์สกินไปที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ไต่ยุทธพาตกครั้งแรกนะคะได้ 5 ตัว ตอนนี้นะคะเราก็ทำการแบ่งปลาหมึกกันนะคะ4 ถุงคัดจัดไซส์เท่าๆกัน เราก็จะได้กันคนละประมาณ12-13 ตัว โอ้พี่เกดนี่สุดยอดอะมาตกครั้งแรกก็คือตกได้เยอะสุด นึกว่าจะอ้วกแตก ๆ ส่วนเอิร์ธนี่มาลงเรือประมาณเป็น10 รอบแล้ว เป็นครั้งแรกที่เอิร์ธตกปลาหมึกได้เพราะว่าส่วนใหญ่จะตกแต่ปลาแต่ยุทธวันนี้เป็นไงบ้างคะผลงาน ถือว่าโอเคครับ น้ำไม่ดี น้ำไม่ดีแต่ว่า น้ำไม่ค่อยไหลแต่มันได้ตัว นั่นแปลว่าไต่ต้องเจ๋งมากๆเลยนะเนี่ย ถึงพาพวกเรามาหาปลาหมึกได้อะ น้ำมันนิ่งเกินวันนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้ว มากับใครไม่มากับโม ใส่แห้วนะคะทำบาปไม่ขึ้น โมฉายาคิลเลอร์ไตปราบไต ไต่เซเลเยอร์พายุทุกทีที่กูออก เมื่อคืนนี้ว่าจะไม่รอดอะ เมื่อคืนก็จริงๆ ฝนตกหนักแบบสุดยอดอะหนักมากด้วยนึกว่าไต่จะโทรมายกเลิกแล้ว คือในเช้าจะเรียบเช้าจะไม่ค่อย อืม โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีปลาด้วย ปุยก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับบอม ด้วยถ่ายปลาด้วย ทำกระเทียมมาหน่อยแต่เทียม ยอดเลยครับ อันนี้คุณไปตกมาเหรอครับ น้องมาชนเรือ โอ้ โถ นึกว่าตกมา มันเกิน อยู่ดีๆก็มาหา นี่ดูนั่นหมานเกิน